คนหูหนวกมีประสบการณ์ต่อโลกเราที่แตกต่างจากคนหูดีมันไม่ง่ายสำหรับคนหูหนวกที่จะสื่อสารกับคนหูดีและบางครั้งก็เกิดความเข้าใจผิดกันขอโทษนะคะขอทางหน่อยค่ะมอตโต้ของ EdDev คือคนหูหนวกและหูดีเท่าเทียมกัน EdDev ถูกตั้งขึ้นด้วยการสนับสนุนเงินทุนจากโครงการ Yes ผมเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับโครงการ Yes นะครับตั้งแต่ปี 2008 นะครับไปแลกเปลี่ยนที่สหรัฐอเมริกาปราศจากการช่วยเหลือของโครงการ Yes ในสหรัฐอเมริกา EdDev ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินโครงการได้ทำให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับในด้านการเข้าถึงด้านต่างๆไม่ว่าด้านโอกาสหรือว่าด้านการศึกษาของคนพิการหรือว่าคนหูหนวกเองนะครับพอเห็นสิ่งเหล่านี้ก็นำมาสู่การที่ตั้งคำถามว่าทำยังไงให้บ้านเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างโอกาสได้อย่างเข้าถึงและเท่าเทียมสำหรับคนพิการอย่างที่เกิดขึ้นในอเมริกาครับผมสำหรับการเรียนการสอนหนึ่งในวิชาของ EdDev นะครับก็มีทั้งถ่ายภาพนะครับหรือว่าการเต้นและการแสดงนะครับสำหรับ EdDev เนี่ยก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับที่สนับสนุนนะครับการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างคนหูดีหูหนวกนะครับโดยที่นำคนหูดีเนี่ยมาเป็นอาสาสมัครในการสอนน้องๆหูหนวกนะครับในทักษะต่างๆที่มีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตในปัจจุบันครับThe toe, kill like a lion, CEO, boss like a person. I'm in rush, 목표를 향해 boom, boom, boom. Go, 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 왜 버벅하게 세운 정เพียงเพราะบางคนไม่สามารถที่จะได้ยินเหมือนคนหูดีไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีศักยภาพก็สำหรับสังคมไทยนะครับในคนหูหนวกเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกผลักดันให้ไปอยู่ข้างหลังพวกเขาเหล่านั้นมีทั้งความสามารถศักยภาพและความฝันด้วยการศึกษาที่ดีจะทำให้เขาเป็นประชากรที่มีศักยภาพเช่นกันสำหรับ EdDev นะครับก็สร้างโอกาสสำหรับให้คนหูดีและหูหนวกเนี่ยครับได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าผมก็ยังเชื่อมั่นว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับคนไทยก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในมุมมองของคนหูหนวกได้นะครับหลังจากที่ได้เจอกันนะครับผมคิดว่ามันสำคัญมากสำหรับคนไทยที่จะเรียนรู้จากสังคมแห่งการมีส่วนร่วมและวัฒนธรรมที่ก้าวหน้าจากสหรัฐอเมริกาสำหรับใครที่ดูหนังสั้นนี้อยู่ผมอยากให้คุณปฏิบัติต่อคนหูหนวกอย่างเท่าเทียมและปกติและลองมาเรียนรู้ภาษามือไปด้วยกันครับ